ยิ่งเทคโนโลยีก้าวหน้ามากขึ้นเท่าไหร่ข้อมูลมากขึ้นเท่าไหร่ความคิดเก่าๆความคิดเดิมกับความเชื่อเดิมมันจะถูกหักล้างเร็วมากขึ้นแต่ว่ามันจะมีทฤษฎีอันนี้แหละที่มันสวนทางกันสวัสดีครับก็วันนี้ทัชพอยต์เราจะมาคุยกันถึงทฤษฎีเก่าแก่ทฤษฎีหนึ่งอายุ80ปีแล้วคิดมาตั้งแต่ปี2486ในสมัยรัชกาลที่8ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยได้ยินหรือเคยเรียนมาแล้วล่ะเพราะมันอยู่ในวิชาพื้นฐานของมนุษยวิทยาสังคมวิทยาจิตวิทยา101ก็คือทฤษฎีลำดับขั้นความต้องการของมนุษย์ Hierarchy of Needs ซึ่งคิดโดยอับราฮัม มัสโลว์นะครับวันนี้เราคุยกันว่ายิ่งเทคโนโลยีก้าวหน้ามากขึ้นเท่าไหร่ข้อมูลมากขึ้นเท่าไหร่ความคิดเก่าๆความคิดเดิมกับความเชื่อเดิมมันจะถูกหักล้างเร็วมากขึ้นแต่ว่ามันจะมีทฤษฎีอันนี้แหละที่มันสวนทางกันก็คือยิ่งโลกก้าวหน้ามากขึ้นเท่าไหร่มันจะยิ่งมีความสำคัญมากขึ้นเพราะว่าคนจะให้ความสำคัญกับ purpose ของชีวิตเพิ่มมากขึ้นเราแบ่งลำดับขั้นความต้องการคนเป็น5ขั้นขั้นที่1คือกายภาพอาหารน้ำอากาศปัจจัย4สมัยก่อนสมัยปัจจุบันใส่อินเทอร์เน็ตเพิ่มเข้าไป hybrid working collaborative workspace ทั้งหลายขั้นที่2ก็คือความปลอดภัยสมัยก่อนก็จะเป็นเรื่องแสงเสียงสมัยนี้จะมีเรื่องของการป้องกันการติดเชื้อเรื่องของ PM 2.5 ขั้นที่3คือ belonging ถ้าเป็นสมัย original ของทฤษฎีก็จะพูดถึง love sense of ownership psychological safety ทั้งหลายนะครับขั้นที่4ก็คือ self esteemแล้วได้ทำงานในสิ่งที่มันเป็นงานซึ่งเรารู้สึกว่ามันมีความสำคัญไหมนะขั้นที่5ก็คือ self actualization คือทำงานแล้วมันไปลิงก์ที่มันเป็น purpose of life ให้มันสอดคล้องกับ purpose of organization นะฮะโดยทฤษฎีอันนี้เนี่ยมันมีสิ่งสำคัญอยู่อันหนึ่งก็คือว่าเราต้อง fulfill ขั้นล่างก่อนแล้วเราถึงจะค่อยๆไป fulfill ขั้นบนคนต้องการแพ็กเกจการจ้างที่รู้สึกว่าเป็นธรรมแล้วเขารู้สึกว่าพอใจ2สิ่งนี้ถ้าได้แล้วเราไปจัดให้มันมากกว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยมันไม่ได้ไปทดแทนหรือเติมเต็ม3 4 5ผมยกตัวอย่างเช่นเวลาเราไปต่างประเทศเราบินมา12ชั่วโมงหิวสิ่งที่เราต้องการก็คือทานให้อิ่มก่อนพอเราทานอิ่มแล้วเราบอกว่ามีอีกร้านหนึ่งมิชลิน3 ดาวเราจะไม่อยากทานละเราอยากจะไปดูบ้านเมืองเราอยากจะดูความงามมันเป็นสุนทรียศาสตร์เราอยากจะดูพิพิธภัณฑ์นะครับในทฤษฎี Hierarchy of Needs เนี่ยจริงๆเราใช้กับหลายเรื่องใช้กับเรื่องของการ recruit เราต้องรู้ก่อนว่าหลายๆที่จะโฟกัสในเรื่องของ functional competency หรือ technical เก่งมีเทคโนโลยีเข้าใจการทำงานด้วยเครื่องมือล่าสุดแต่จริงๆสิ่งเหล่านั้นจะทำให้เขาทำงานได้สิ่งที่เขาจะทำให้อยู่รอดก็คือ motivation fit กับ motivation ของตัวเอง fit กับ purpose ของทีมของตัวเองของ organization ไหมนะฮะอันนั้นคือการใช้ทฤษฎีนี้กับการ recruit มันมีสิ่งที่ใกล้เคียงกันอยู่ 3-4 เรื่องที่ผมจะคุยนะฮะอันที่1ก็คือเรื่องของทฤษฎีเฟรดริก เฮอร์สเบิร์กนะฮะซึ่งคิดทฤษฎีเรื่อง two factor theory เขาบอกว่า motivation คนมันมี2ประเภทมันมี extrinsic กับ intrinsic in นั้นต้องเป็นสิ่งที่เรารู้สึก x ก็คือสิ่งที่คนอื่นจัดให้นะฮะดังนั้น extrinsic ใน Herzberg ก็เทียบได้กับ level 1 level 2 ของ Maslow level 3 level 4 level 5 จะไปลิงก์กับเรื่องของ intrinsic อีกอันนึงที่เราคุยกันบ่อยๆก็คือการแบ่ง career ออกเป็น3 กลุ่มที่1ก็คือฉันมีงานทำฉันได้เงินอันนี้จะลิงก์กับ level 1 level 2 อันที่2ก็คือ I have career มาทำงานแล้วได้เงินแล้วฉันยังได้พัฒนาตัวเองและฉันสามารถเติบโตได้ด้วยอันนั้นจะเป็นลิงก์กับขั้นที่3ขั้นที่4ขั้นที่5ก็คือ my job is my calling เราจ่าย100เขาทำ200มันจะเกินสิ่งที่เขาจะมานั่งสนใจว่าเขาได้ค่าตอบแทนเท่าไหร่เพราะว่ามันคือชีวิตจิตใจเขาเวลาที่เราจะรีเทนคนเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าคนจะอยู่กับองค์กรเนี่ยเขาจะอยู่เพราะว่ามันอยู่ใน level of hierarchy ก้อนไหนถ้าเขาอยู่ก้อนที่1ก้อนที่2เนี่ยแสดงว่าเขาพึงพอใจกับค่าตอบแทนหรือสิ่งแวดล้อมในการทำงานถ้ามีบริษัทไหนที่ให้ค่าตอบแทนและสิ่งแวดล้อมในการทำงานที่ดีกว่าเขาก็ไปองค์กรจะต้องทำให้คนรู้สึกว่าเขาอยู่ในองค์กรเพราะว่าก้อนที่3 4 5ต้องทำให้พนักงานทุกคนเกิดคำถาม3ข้อก่อนที่เขาจะตัดสินใจออกจากงานอันที่1ในที่ทำงานที่ใหม่เขาจะได้ทำงานกับทีมกับหัวหน้างานที่เขารู้สึกมีความสุขรู้สึกสนุกอย่างเช่นที่เขาทำอยู่กับที่เราหรือไม่อันที่2ถ้าเขาไปทำงานที่ใหม่เขาได้ทำงานที่เขาได้ contribute กับองค์กรอย่างที่เขาได้รับที่เขาทำอยู่ในที่ปัจจุบันหรือไม่ก้อนที่3ก็คือว่าที่ทำงานที่ใหม่เปิดโอกาสให้เขาได้ contribute ให้กับผู้อื่นให้กับสังคมที่มันมากกว่าสโคปการทำงานให้กับองค์กรและกับตัวเองหรือไม่ถ้าองค์กรทำให้คนลังเลที่จะไปเพราะว่า3ข้อนี้ได้เขาก็จะตัดสินใจยากมากขึ้นเท่านั้นโดยสรุปสำหรับผมในบทในตอนนี้ก็คือว่าท
ทฤษฎีลำดับขั้นความต้องการเนี่ยเป็นความเข้าใจพื้นฐานของหัวหน้างานและพนักงานทุกคนที่ควรจะทำความเข้าใจและรู้จักนำมาประยุกต์ใช้ในการทำงานเพื่อให้มันเกิด Impact กับองค์กรและเกิด Impact กับตัวเองในฐานะที่มันจะ unlock potential ของเราให้สามารถทำงานได้เต็ม full potential นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ